ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทยแล้วมันเป็นสถานการณ์ที่น่าห่วงตรงที่ว่าเป็นหนี้บัตรเครดิตเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นหนี้เพื่อการอุปโภคบริโภคตรงนี้แหละที่น่าห่วงสวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโพท็อก by สวนดุสิตโพนะคะสัปดาห์นี้สวนดุสิตโพมหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องของภาวะหนี้สินของคนไทยค่ะโดยในวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันกับอาจารย์วานิชยาศิลบุตรค่ะอาจารย์ประจำคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขออนุญาตมาคุยกับอาจารย์นะคะเนื่องจากว่าสวนดุสิตโพค่ะได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องของหนี้สินค่ะโดยสวนดุสิตโพนะคะได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนจำนวนทั้งสิ้น 1,059 คนค่ะสำรวจเมื่อวันที่ 22-25 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมานะคะโดยผลโพลในข้อแรกค่ะส่วนใหญ่นะคะประชาชนก็มีหนี้บัตรเครดิตแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลมากที่สุดค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วนะคะก็มีหนี้สินเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.24 ล้านบาทค่ะอาจารย์คะคนไทยเป็นหนี้เพราะอะไรและมีหนี้ประเภทไหนบ้างคะส่วนใหญ่ก็จะมีหนี้เพื่ออุปโภคบริโภคหนี้เพื่อเช่าซื้อรถยนต์นะคะรถจักรยานยนต์หรือว่าหนี้อสังหาริมทรัพย์นะคะคือสินเชื่อบ้านในเรื่องของการศึกษาแล้วก็ในส่วนของเพื่อทำธุรกิจที่ผ่านมาเนี่ยนะคะปัญหาหนี้ของคนไทยเนี่ยยอดหนี้เทียบต่อ GDP เนี่ยมันก็สูงมาตั้งแต่เกิดปัญหาสถานการณ์โควิดแต่ถ้าเราเทียบกับประเทศอื่นๆแล้วเนี่ยก็เป็นกันทุกประเทศอย่างเกาหลีใต้ยอดเขาก็100 กว่าก็อันดับหนึ่งของโลกเลยค่ะใช่แต่ที่เนี้ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทยแล้วมันเป็นสถานการณ์ที่น่าห่วงตรงที่ว่าเป็นหนี้บัตรเครดิตเพราะนั้นมันก็จะเป็นหนี้เพื่อการอุปโภคบริโภคตรงนี้แหละที่น่าห่วงจากหนี้ที่ประชาชนมีอยู่นะคะประชาชนก็บอกว่าน่าจะสามารถใช้หนี้ได้ทั้งหมดนะคะแล้วก็รู้สึกเครียดแล้วก็วิตกกังวลเกี่ยวกับหนี้สินที่มีอยู่เนี่ยในระดับปานกลางอาจารย์มองว่าคนไทยมีความสามารถในการชำระหนี้จริงๆหรือเปล่าคะปัจจัยสำคัญเลยที่มันส่งผลต่อความสามารถในการชำระหนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการจ้างงานทีนี้การจ้างงานเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็คือโดนให้ออกจากงานหรือว่าโดนลดเงินเดือนซึ่งตรงส่วนนี้มันก็เลยทำให้รายได้มันไม่สัมพันธ์กับยอดหนี้ที่มีอยู่ที่ผ่านมาเนี่ยการบริหารความเสี่ยงในระดับบุคคลเนี่ยไม่ค่อยมีพอมาเกิดวิกฤตเศรษฐกิจที่รายได้ลดลงปุ๊บเนี่ยแต่รายจ่ายเท่าเดิมเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอในการชำระหนี้มาดูกันในเรื่องของพฤติกรรมของคนหลังจากที่มีหนี้สินบ้างนะคะประชาชนก็บอกว่าหลังจากที่มีหนี้สินแล้วสิ่งที่ต้องทำเนี่ยก็คือเรื่องของการวางแผนการใช้จ่ายให้รัดกุมมากขึ้นอาจารย์มีข้อแนะนำอะไรสำหรับคนที่เป็นหนี้บ้างไหมคะว่าเขาจะต้องทำยังไงประพฤติปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างถ้าเราจะไม่ให้มีหนี้เราก็ต้องทำรายได้ให้เพิ่มขึ้นหรือลดภาระหนี้สินของเราให้ต่ำลงนี้ในส่วนของรายได้เพิ่มเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลละว่าจะสามารถหารายได้เพิ่มอย่างไรได้บ้างนะคะในอนาคตอย่างเช่นปีหน้านี้บาทดิจิตอลก็จะเข้ามาละแล้วก็การจ่ายเงินทั้งหลายแหละมันก็จะเข้าสู่รูปแบบของดิจิตอลที่มากขึ้นสิ่งที่ประชาชนจะต้องตระหนักก็คือหาความรู้เพิ่มเติมอาจารย์คะแล้วถ้าเกิดว่าคนไม่มีเงินใช้หนี้หรือว่ามันเกิดภาวะหนี้เสียหรือว่า NPL อย่างเงี้ยค่ะมันส่งผลกระทบยังไงบ้างคะแบงก์เนี่ยก็จะมีปัญหาเพราะว่าแต่ละแบงก์เขาก็จะมีการกู้ยืมระหว่างแบงก์กันอยู่เหมือนกันถ้าลูกหนี้ของเขาไม่จ่ายเขาก็ไม่มีเงินไปจ่ายเจ้าหนี้ของเขาเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็บางแบงก์ก็จะมีการกู้ต่างประเทศเข้ามาเหมือนกันเพราะนั้นมันก็กระทบสถานการณ์มันก็จะคล้ายๆกับวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งแต่คราวนี้มันไม่เหมือนกันละอันนี้เป็นกรณีของหนี้ในระบบใช่ไหมคะถ้าเป็นอย่างหนี้นอกระบบถ้าเขาไม่มีเงินจ่ายมีผลยังไงบ้างไหมตั้งสติก่อนเลยคือก่อนอื่นเนี่ยถ้าคนเป็นหนี้นะคะแล้วคิดว่าตัวเองปัญหาเนี่ยมันรุนแรงมากแล้วไม่รู้จะทำยังไงตั้งสติก่อนแล้วก็มานั่งลิสต์ดูซิว่ารายการหนี้ของตัวเองเนี่ยมันมียอดไหนบ้างที่สามารถที่จะเจรจาต่อรองได้นะคะผลข้อถัดไปนะคะประชาชนค่ะก็บอกว่าวิธีการแก้ปัญหาหนี้สินนะคะก็บอกว่าต้องแก้ด้วยตนเองนะคะมีวินัยวางแผนการใช้จ่ายแล้วก็อดออมนะคะรองลงมาก็คืออยากให้รัฐค่ะช่วยในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้สุดท้ายแล้วใครล่ะที่จะช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้สินได้ก็มองว่าตนเองแล้วก็ครอบครัวแล้วก็คนใกล้ชิดค่ะอาจารย์คะมาในเรื่องของการออมเงินการออมเงินช่วยแก้ปัญหาหนี้สินได้จริงหรือเปล่าคะการออมช่วยได้อยู่แล้วค่ะก็จะต้องมีการบริหารจัดการเงินที่ดีด้วยนะคะคือพยายามลงทุนเพื่อก่อให้เกิดรายได้อย่างนี้จะดีกว่าหลักๆเลยเป็นหนี้แล้วมีสติมีความรู้ใช้ความรู้ในการสร้างเงินอาจารย์วิเคราะห์แล้วก็ประเมินสถานการณ์หนี้ของคนไทยหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างคะก็น่าห่วงว่ามันจะไปแตะ100ไหมเมื่อสิ้นปีนะคะแต่ว่ายอดหนี้สูงไหมคิดว่าสูงขึ้นกว่าควอเตอร์ที่ผ่านมาเพราะว่ามันเป็นหนี้สะสมมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วที่เริ่มมีการเอาเงินออมออกมาใช้ผลกระทบมันเริ่มเห็นชัดขึ้นพอมาตอนนี้เริ่มเปิดประเทศแล้วก็คลายล็อกดาวน์ละคนก็เริ่มหารายได้เพิ่มได้มากขึ้นนะคะ
เพราะฉะนั้นมันก็น่าที่จะสถานการณ์ดีขึ้นคาดว่าภายใน5 ปีเนี้ยพยายามเซฟตัวเองแล้วก็พยายามหารายได้เพิ่มนั่นคือดีที่สุดจะเห็นข่าวเยอะมากเลยค่ะว่าคนเป็นหนี้แล้วก็ไปก่อเหตุชิงทรัพย์ หรือก่อปัญหาสังคมอาชญากรรมต่างๆอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงคะนั่นก็คือผลพวงจากการที่มีปัญหาทางเศรษฐกิจส่วนตัวนี่แหละเพราะฉะนั้นรัฐเนี่ยถ้ารัฐจะช่วยได้เนี่ยนะคะก็คือว่าโอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุนที่ดอกเบี้ยต่ำให้ต้นทุนทางการเงินเขาต่ำแล้วเขามีความสามารถที่จะรันไปได้แล้วก็ให้การอบรมฟรีรีสกิลอัพสกิลเพื่อให้เขามีทักษะที่จะสามารถทำงานอย่างอื่นได้บ้างนะคะหารายได้เสริมด้วยวิธีอื่นๆได้บ้างโดยที่ไม่ต้องไปก่ออาชญากรรมเนี่ยอันนั้นก็เป็นสิ่งที่น่าจะทำนะคะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่มาพูดคุยกับเราขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะทุกท่านนะคะสามารถรับชมรายการโพทอล์กได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปแล้วสวัสดีค่ะ